ครับเปิดไม่ติดเลยนะครับโอ้จอมันหลุดนี่ครับจอมันหลุดแล้วนะครับขาดแล้วด้วยแพรนะครับแพรก็ขาดแล้วเคยเปลี่ยนจอมาแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่สติกเกอร์ที่เปิดปิดช่องกล้องหน้าก็ไม่ได้เอาออกนะครับไม่รู้ซ่อมมาจากที่ไหนนะครับทำงานไม่เรียบร้อยเลยนะครับรุ่นนี้นะครับผมไม่ต้องเหนื่อยมากเลยนะครับจอก็หลุด